หมู่บ้านที่คนแก่แต่ไม่ตายพวกเขารู้อะไรที่เราไม่รู้ไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ Is it true that Okinawa is like very relaxing, very chill? こうしてこうして Do you want to live forever? 何歳まで生きるかこれわからんから生きるまでがとにかく子供なんかに迷惑かけないようにそれこそ自分のおじいちゃんおばあちゃんお母さんお父さん兄弟とかなんだろう元気で過ごしてくれたらそれだけでいいみたいな นี่คือส้มชิกุวาซาซึ่งถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะของญี่ปุ่นค่ะ腹8分 meaning like you eat or 80% and Okinawan people drink 青森青森 you drink a lot how come you live long ครั้งนี้เราจะเดินทางไปที่หมู่บ้านที่คนแก่แต่ไม่ตาย มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้มันไม่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ประเทศที่ขึ้นชื่อว่าคนอายุยืนมาก โดยมีคนที่อายุมากกว่า 100 ปี มากที่สุดในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตโอกินาวาหมู่เกาะทางใต้ของญี่ปุ่น ที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากสารคดีบลูโซน โดยคำว่าบลูโซนนะคะคือพื้นที่ที่ประชากรมีความเป็นอยู่ดี อายุยืน สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ไม่กี่แห่งบนโลกใบนี้เอง แต่ถึงโอกินาวาจะอยู่ในสารคดีบลูโซน แต่เขาก็ได้เสียแชมป์จังหวัดที่คนอายุยืนที่สุดในญี่ปุ่นไปแล้ว ที่เป็นแบบนี้นะคะ เพราะอิทธิพลจากชาติตะวันตกที่เข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่อเมริกาเข้ามาตั้งฐานทัพขนาดใหญ่อยู่ที่นี่ทำให้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเนี่ยมันเปลี่ยนไปค่ะ หลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วมิ้นท์มาทำไมที่นี่ในเมื่อมันไม่ได้แชมป์แล้ว ก็เป็นเพราะว่าถึงแม้จังหวัดโอกินาวาจะเสียแชมป์ไปแล้ว แต่หมู่บ้านเล็กๆทางตอนเหนือของโอกินาวาที่นี่ยังรักษาวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมและได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่ประชากรอายุยืนที่สุดและสุขภาพดีที่สุดในญี่ปุ่นค่ะที่นี่คือหมู่บ้านโอกิมิหมู่บ้านที่มีประชากรแค่ 3,000 คนแต่มีคนอายุเกิน100ถึง15 คนและคนมีอายุเกิน90 ปี100 กว่าคนค่ะที่นี่เป็นหมู่บ้านที่คนแก่แต่ไม่ตายไม่เจ็บป่วยสุขภาพแข็งแรงพวกเขารู้อะไรที่เราไม่รู้พวกเขามียาวิเศษอะไรมินก็อยากรู้แล้วเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปที่หมู่บ้านโอกิมิด้วยกันเลยค่ะเมื่อวานเราอยู่ในเมืองนาฮากันนะคะเราก็ได้เห็นวิถีชีวิตของคนเมืองไปแล้วนะตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกนอกเมืองไปดูวิถีชีวิตแบบโอกินาวาแท้ๆทางตอนเหนือของโอกินาวาที่หมู่บ้านโอกิมิค่ะซึ่งเวลาเราพูดถึง longevity นะหรือการมีชีวิตที่ยาวนานนะคะถ้าเราไปเซิร์ชดูอะวิธีมันเหมือนกันทุกที่เลยไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรนั่นก็คือกินดีนอนดีออกกำลังกายบ่อยๆไม่เครียดมีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดีแล้วก็ปลีกเลี่ยงพวกยาเสพติดแอลกอฮอล์บุหรี่ต่างๆค่ะแต่สิ่งที่ดูเหมือนง่ายๆทำไมมันยากจังอาจจะเป็นเพราะเราไม่รู้ว่ากินดีแบบไหนนอนดีครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ไม่เครียดทำยังไงแล้วพอเครียดเนี่ยเราก็ทะเลาะคนรอบข้างไปทั่วแล้วพอเครียดอะไรก็จะลืมก็ไปดื่มซะหน่อยให้มันหลับไปชีวิตมันก็เป็นประมาณนี้สำหรับหลายๆคนนะแต่มาวันนี้นะคะเราก็ได้ไปเจอกับคนที่เขาทำได้เขากินดีนอนดีมีชีวิตดีอายุยืนยาวคนนี้คือคุณยายคิโกะซันแห่งหมู่บ้านโอกิมิที่อีก1 ปีก็อายุ100 ขวบแล้วค่ะเราจะไปคุยกับเธอกันThis is like the most proper equipment I have ever had in my shooting และนี่ก็คือทีมกองถ่ายของมินเองอยู่ดีๆก็ใหญ่ What's your name? Yogi. Yogi? Yogi? Yogi-san? Yogi ですね。
Yoki-san and you Yota-san Yokita-san Yota-san and you are I'm Keiya. Keya-san อันนี้ก็คือฮิเนะซังฮินะซังเป็นคนแปลของเราวันนี้นะคะ ทีมของมินในวันนี้ทุกคนอึ้งอะสิอึ้ง afterward then you need physiotherapist ตอนนี้ลมแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยตั้งอยู่ริมทะเลเราจะมีเสียงลมนิดนึงนะส่งเสียงลมจากโอกิมิไปให้ค่ะเขาบอกว่าชาวโอกินาว่านะคะ มียีนพิเศษ 2 ตัวที่ช่วยให้อายุยืนยาวค่ะ ตัวแรกเนี่ยช่วยเรื่องอัลไซเมอร์คือคนจะไม่ค่อยเป็นอัลไซเมอร์และยีนตัวที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องความทนต่อความเครียดค่ะทำให้คนเขาเครียดยากกว่าที่อื่นนะซึ่งณปัจจุบันจริงยีนมันก็คงผสมอะไรแบบนี้ไปเยอะแล้วล่ะแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยคือเขามียีน2ตัวเนี้ยที่ช่วยในเรื่องอายุยืนยาวค่ะแต่ที่พิเศษไปกว่านนั้นที่มินอ่านมานะคะก็คือการมีสิ่งที่เรียกว่าอิคิไกค่ะอิคิไกคือเหตุผลในการตื่นขึ้นมาในแต่ละวันทุกคนจะมีเหตุผลในการตื่นขึ้นมาในแต่ละวันซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่พิเศษมากเลยเพราะว่าถ้าอายุน้อยๆนะถ้าไม่มีเหตุผลในตื่นขึ้นมานะคะมันก็เหมือนตายแล้วเหมือนกันเนาะไปถึงบ้านคุณยายแล้วค่ะไปค่ะ Can you introduce yourself? 奥島菊江98歳になりました。 Are you still working? もういくつになると思うね。もう98だからもう今はもうゆっくりとうちで家事やったり部落の皆さんと話やユンタクしたりして遊んでいます。もうね自分は本当にもうこの年齢になってもね家に閉じこもりできない。もう外行って部落のお友達と会話したり踊りが好きだからね、踊ってばかりいるよ。What is your ikigai? あんまりこれは難しく考えたことはないけど自分が自然と3度のご飯も食べて睡眠運動したりして長く生きようとかなんとかって気にしないで普通に生きています。 How important it is for her to be engaged in community and with her friends? How important it is? もう本当にこういうお友達とか他の人が自分の家に来るのはもう歓迎ですよ。出入りするのはね。見て自分がまた公民館行ったらみんな来るわけ。公民館集まる場所だから。であっちで踊ったりしてまた楽しく自分でね人生楽しく生活に応じて楽しく生きるのが健康の源だねって自分で思うわけ。 ฝนตกนะคะเดี๋ยวเราจะขยับกันเข้าไปข้างในค่ะไปค่ะเข้าไปในบ้านของคิคุเอะซังค่ะทุกคน そのね老人系の大会にも出たわけ。 Oh, the prefecture. Oh and you which one is Kikuya-san? さんどれってこれนี่ค่ะคนนี้ค่ะ かわいい Can you teach us how to like こうしてこうしてこうして私もできないんだけど like this? kind of like さんやって Being like, 難しいね like this? kind of like circle yeah like twist and kind of like make a circle with a ball Ah, like and this. here. See? Yes? 合ってるって So she live alone? She live here alone? 毎日一人を娘が隣の隣ちょっとすぐ食事はね、自分で作って食べるけど時々元気かねって見てくれがこれだけでも嬉しい。何もいらないねと
そばに住んでね、娘が時々元気ねと言って。 Feel of safety, isn't it? I know. It's like it feels like oh, you have someone there for you, and you know it's so different, right? やっぱり一人でこうお友達もいなくて本当に孤独にこもっているとだんだん体も弱っていくと思う。もう自分は本当に外行ってみんなと会うのが楽しみ。 That's true. That's true. 外出たら必ず誰かと会うから話し合いしたりね、もうウォーキングして、役所の下の椅子があるわけ、ここに座っていたら必ず通りがかりの声がかけるから、また言うに託したりして、これが楽しみだ。 So you never feel lonely here in Okimi. 寂しく作るのも楽しく作るの自分次第だからね、本当に寂しくしない。 Depends on you. Depends on you. You're the one how it changes. Wow. That's so deep. I know. That's so deep. Do you want to live forever? 何歳まで生きるかこれ分からんから、生きるまでがとにかく子供なんかに迷惑かけないように健康で生活しないといけないねっていつも病気して寝たきりになったらね、子供たちにも迷惑になるし、もう苦労させるから健康が一番自分には健康じゃないとダメだねっていつも肝に銘じてる。 Thank you so much for today, Hikari-san. ありがとうございます。 Learn so much. もう、はい、ありがとうございます。皆さんがねこれで来てくださるから取材を受けるからまた健康伸びたよ。 นี่แหละค่ะคือการพูดคุยกับคิกคุเอะซังค่ะน่ารักมากเลยอะเราเห็นเขาแล้วเรารู้เลยว่าทำไมเขาถึงอายุยืนนะคะเขาอารมณ์ดีมากแล้วก็แบบคิดอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็อยากไปเต้นไปหาคนคุยด้วยเหมือนอยู่ในสังคมตลอดเวลากินดีอยู่ดีพึ่งตัวเองอยู่แล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าความเหงาอ่ะมันทำให้เราเป็นโรคเพราะฉะนั้นบางทีเวลาไม่รู้จะทำอะไรไม่มีใครมาบ้านก็ไปนั่งที่ community center แล้วก็แบบไปคุยกับคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยค่ะในสังคมวันนี้ที่ทุกคนแบบว่าโดดเดี่ยวกันมากขึ้นอ่ะมันก็ไม่แปลกหรอกที่เราจะอายุสั้นลงหรือว่าเราจะเครียดขึ้นค่ะชอบเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ Is it true that Okinawa is like very relaxing, very chill? Yeah, it's everyone like Uchina time is Okinawa style. Like everyone slowly and relax and chill is like yeah. It's Okinawa seems style. like that. Everyone. Everyone is Everyone. ที่โอกิมิวิลเลจนะคะทุกบ้านจะมีสวนหมดเลยค่ะแล้วก็จะเขียวไปหมดเลยและการมีสวนนี่แหละที่มันทำให้คนที่นี่อายุยืนด้วยนะเพราะว่าเวลาเขามาทำสวนนะเขาต้องย่อต้องยืนต้องยกต้องก้มมันก็คือได้ขยับข้ออะไรอย่างนี้ไปหมดเลยแล้วก็จะเป็นการออกกำลังกายแบบเบาๆประมาณวันละ 2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดีเนี่ยเจ้าของบ้านที่นี่นะคะคุณยายน่ารักมากอารมณ์ดีหัวเราะไม่หยุดเลยเนี่ยก้มๆเงยๆเพลินๆแต่ไม่ได้ถ่ายเขานะเพราะว่าก็ต้องเคารพพื้นที่นิดนึงค่ะ ด้านหน้าเขาคือชีซาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่มีแทบทุกบ้านเลยที่โอกินาวาค่ะและนี่ก็คือหลังคาสีแดงนะคะนี่คือชิกุนะคิจิบุนะเป็นโอกินาวาบอยค่ะทุกคน
ที่เขาถืออยู่นี่คือส้มที่ชื่อว่าชิกุวาซ่านะคะซึ่งถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะของญี่ปุ่นค่ะ โดยเจ้าส้มชิกุวาซ่านะคะจะเติบโตได้ดีในโอกิมิแล้วก็ที่ไต้หวันค่ะ ส้มชิกุวาซ่าเนี่ยนะคะเขามีกรดซิตริก วิตามิน C วิตามิน B1 แคโรทีน ซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะ ยังไม่หมดค่ะ แล้วก็ยังมีสารโนบิลิติน ซึ่งการศึกษาบอกว่าช่วยชะลอการเติบโตของเซลล์มะเร็ง โดยจริงๆแล้วเจ้าสารโนบิลิตินเนี่ยก็พบได้ในพวกแบบส้มของเปรี้ยวอะไรเงี้ย แต่ว่าในส้มชิกุวาซ่านะคะมันมีมากกว่าอย่างอื่นอ่ะ มันมีมากกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆอ่ะถึง 2-14 เท่า แล้วบนเปลือกอ่ะมีถึง 400 เท่าเลยค่ะ มันก็เลยถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะของญี่ปุ่น ก็เดี๋ยวเราจะมาชิมนะ เพราะว่าโอกิมิเนี่ยคือเป็นแหล่งปลูกส้มชนิดนี้เลยค่ะ นี่นะคือส้มชิกุวาซ่านะคะ แล้วเนี่ยเวลามันโตไปมันจะใหญ่ประมาณเนี้ยค่ะ So what is here? 大気味シークワーサー大福 It's the mochi daifuku thing, the flavored shikwasa. でもう無添加 All natural, organic. Oh, this is organic. オーガニック Oh wow. He sent me a message saying it's so good. Yeah, it's very nice. Okay, let's have this. Yeah. And what else do we have? Drinks? Jelly シークワーサーゼリー Jelly. Jelly. Jelly Also, also 無添加 it's so bad. It's so strong, or Strong. oh, it's okay. I like Has a strong. rich taste. Ooh, Alright, let's see. here we go. มันเหมือนเป็นชีกวาซ่าที่เข้มข้น Here's a very เป็น famous คุณยาย coffee ของ shop ชีกวาซ่า in อีกทีหนึง Ogilvy Bridge. แต่ว่า Yeah. ไม่เป็นไร Is ค่ะ it- เรากินเราสุขภาพดีต้านเซลล์มะเร็งต่างๆเนาะ Yeah, yeah, yeah. อ๋อ Nanda. 全部飲んだ。 Yeah, of course. โออิชิ 美味しい。 เราซื้อกันหมดเลยค่ะ มีทั้งไดฟุกุ เยลลี่ แล้วก็วินิการ์ของชิกวาซ่าด้วย そう ค่ะ そうそう ありがとうございます。 ถ้ามีโชว์นี้คืออยากมาดูโชว์นี้ที่สุดเลยอ่ะ งานเต้นส้มชิกุวาซ่าค่ะ I heard that here there is a saying about food that's say nuchikusui ぬちぐすいぬちぐすいってなんだっけ means like food is a medicine, yeah? 命の実り。あ You don't know it? あちょっとヤンガージェネレーショ Oh, you're a young generation, so you don't know. ン It's true, it's true ぬちぐすいあ地産地消なんていうの She sang, she what? 地産地消 She sang, she show meaning like eat what you What you grow. grow and what you have in a soil. 沖縄ではだからそれこそぬちぐすいだったら沖縄で大宜味村で育った食べ物はこっちで食べるとよりパワーが出るみたいな、そうそうそう Another one is say hara hashibu. あ腹八分 Hara, is it true? It's true Meaning like you eat 腹は It's And- or 80% one of the tips of the blue zone. yes. Yes, it is Ah. one of the tips for blue So zone. it's not just Okinawa, it's actually around Japan. うん、いやいや So what is like a Okinawan typical food? ゴーヤチャンプル also ゴーヤチャンプルゴーヤチャンプル everyone loves but ちょっと苦い It's kind of bitter. It is bitter, yes. そば沖縄そば、 Uh-huh. After we go to the beach then after 沖縄そばこれはルール Okay, so after beach after soba. beach everyone 沖縄そばりょうたもきよも everyone แป้งโซบะนะคะจะทำมาจากแป้งสาลี่เส้นมันจะเหมือนมีความเหมือนอุด้งแต่ว่าไม่ใช่นะแต่ว่ามันจะเป็นเส้นแบนๆอย่างนี้นะคะก็เห็นนะมันจะแบนๆอย่างนี้เลย แล้วก็ที่เนี่ยเขาก็จะมีการกินหมูด้วยนะบ้างนะแต่ไม่ได้บ่อยนะคะ มันก็จะเป็นหมู3ชั้นแบบนี้ แต่วิธีการทำของเขาก็คือจะมีการค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยจนมันไขมันอะมันออกหมดนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลานี่คือน้ำซุปของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นผสมกันระหว่างหมูแล้วก็ปลาค่ะคือจริงๆแล้วว่าการกินอาหารนะที่มินอ่านมา ถ้ากินแบบให้สุขภาพดีนะ
กินให้อายุยืนยาวอ่ะเขาจะกินแบบคาร์โบไฮเดรต10 ส่วนโปรตีน1 ส่วนโดยคาร์โบไฮเดรตในเนี้ยมันไม่ใช่เหมือนแป้งข้าวขาวอะไรก็ได้นะแต่มันต้องเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็น complex carbs ค่ะอย่างพวกข้าวฟ่างข้าวสาลีแบบโฮลวีทต่างๆหรือมาจากพวกมันอะซึ่งที่เนี่ยจริงๆสมัยก่อนนะเขาก็กินมันม่วงกันเยอะมากคือ 60% ในมื้ออาหารจะเป็นมันม่วงหมดเลยนะคะ 1-2% ก็คือเป็นเนื้อสัตว์ก็จะเป็นปลาหรือเป็นหมูก็ได้แต่ว่าไม่บ่อยคืออันนี้คือกินเพื่อสุขภาพแต่ว่าถ้าเราอยากกินสมัยนี้เนาะเรากินแบบโปรตีนถึงไหมโปรตีนถึงยังเนี่ยมันเป็นการกินเพื่อสร้างหุ่นค่ะกินเพื่อลดความอ้วนคือถ้าเรากินโปรตีนเป็นหลักเนี่ยนะร่างกายเราอะไม่ได้สามารถจะย่อยโปรตีนไปเป็นพลังงานได้เขาก็จะไปเอาโปรตีนมาจากไขมันที่สะสมในร่างกายออกมาเป็นพลังงานนะคะข้อดีคือน้ำหนักลดนะได้กล้ามอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ตามมาคืออาจจะเป็นพวกความดันเบาหวานท้องผูกนะแล้วก็มีโรคอื่นๆตามมาอีกมากมายค่ะในขณะที่ถ้ากินแบบยืนยาวอย่างเงี้ยคาร์บ10 มื้อ 1มันก็จะช่วยทั้งลดน้ำตาลในเลือดไม่ค่อยมีความดันตัวจะเย็นๆเบาๆสบายคิดงานง่ายพลังงานเยอะแต่ถ้าเรากินเฉพาะโปรตีนเนี่ยบางทีหัวเรามันจะตื้นๆเหมือนเราไม่ค่อยมีแรงอันนี้ไปลองสังเกตเองนะแต่มิ้นท์กินแบบนี้มาประมาณครึ่งปีเกือบปีแล้วอะค่ะเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆว่าร่างกายเราสบายกว่ามากนะก็นั่นแหละเราจะชิมแล้วพูดนานเส้นหนึบมากเลยอะเส้นอร่อยกว่าราเมนเยอะเลย I like it more than ramen. It's like more chewy. Yeah. มาที่โอกิมิอย่าลืมมาที่บุนากายะช็อกกุโดเย้นี่ค่ะเรามาอยู่ที่ elementary school โรงเรียนประถมที่ร้างแล้วนะคะก็strong wind oh my goodness廃校になったのは建物が古くて廃校になったんじゃないので生徒の数が非常に少なくなってきちゃったので2つの小学校と2つの中学校が並行になって一緒になったでこの小学校の一番の特徴はここが塩屋湾っていう湾になってますでこの学校の4分の3が海に囲まれてるので海に浮いてる小学校って言われてます、じゃあ今から一番この小学校の人気のある場所体育館なんですけどもこちらご案内します、How come it's still clean? なんでこんな綺麗なんですかってこんな廃校になったのに。ああもう毎日掃除してますんで They clean. Wow it's not actually abandoned isn't it so they do some activities here これなんかやったりしますよね。なんかイベントとかあとは教室を改装して会員宿泊施設になってるのでそうなんですね。はいなので小中学生だとか団体の合宿もできたりしますで去年とかはここの卒業生ここで結婚式もやりました素敵。That was really cool. oh this is so coolริมทะเลไม่เกินจริง How cool is this? ว้าว なんで素敵な。最高ですね。
It's such a good location. Like to have a school like right here. บอกว่านี่เป็นโรงเรียนประถมเก่านะคะ ซึ่งก็ถูกเหมือนไม่ได้ใช้เป็นโรงเรียนประถมแล้วเขาบอกว่าทิ้งร้างแล้วก็เข้ามาแล้วคิดในใจว่าโอ้มันต้องเยินแล้วพอเข้ามาแล้วมันสะอาดมากก็เป็นเพราะว่าเขาแค่ปรับไปเป็นอย่างอื่นก็อย่างที่มันจัดการแสดงงานจัดงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยเจ๋งอะ あとはここには夜光虫もたくさんいるんで、夜になると新月の日とかは波が立つとキラキラ光って มันคือแพลงก์ต้นมีแสงค่ะทุกคน Is it still today? 毎月ですね。 Every month これはバナナの木ですね。バナナでこっちがシークワーサー。 So like up there, sometimes it turn into like a hotel or なんかそのさっき合宿できるように宿泊施設になってるって言ったじゃないですか。ところ見てみます？いいですか？いいですよ。 We can go see how it looks like inside, how they reform. ว้าวโรงเรียนตอนนี้เขาก็เปลี่ยนไปเป็นโรงแรมแล้วด้วยค่ะ เจ๋งอ่ะ เดี๋ยวเขาจะเปิดให้เราดูด้วยนะ Oh, here. Here? Oh, wow. มันแบบง่ายๆแต่ว่าสะอาดมากเลย จากการเดินทางมาตามหาหมู่บ้านที่คนอายุยืนที่สุดในโลกมาอยู่ในโรงแรมของโรงเรียนร้างเฉยเลยค่ะ คนที่นี่น่ารักมากเลยอะแบบเขาได้ยินเราคุยกันเรื่องนู้นเลยว่าเอามาพาไปดิแล้วคือมันว่าการที่ชาวญี่ปุ่นโดยรวมที่เขาอายุยืนอ่ะก็เป็นเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเขาน้อยอ่ะเฟอร์นิเจอร์จะเป็นแค่เนี้ยเป็นเสื่อทาทามิแล้วเราก็ต้องแบบนั่งพื้นใช่ไหมนั่งพื้นลุกขึ้นลุกนั่งลุกขึ้นลุกนั่งจากพื้นอย่างเงี้ยมันทำให้เวลาเราลุกนั่งจากพื้นอย่างนี้นะคะมันจะเพิ่มกล้ามเนื้อช่วงท้องอ่ะช่วงล่างแล้วก็ข้อเท้าอะไรเงี้ยมันเหมือนได้การขยับเขยื้อนตลอดเวลาทำให้พอเขาอายุเยอะขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเขาก็ไม่ล้มง่ายเพราะว่าบาลานซ์เขาดีช่วงล่างเขาแข็งแรงส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเนี่ยวิธีการเป็นอยู่ของเขาอย่างเงี้ยค่ะใครบอกว่านั่งพื้นไม่ดีดีดูจังหวะการลุกอย่างนี้นะคะฮึบ so strong so strong ทุกคน What is your ikigai? 家族ファースト。一番はもう家族が元気で、それこそ自分のおじいちゃんおばあちゃん、おじいちゃんだけどおばあちゃんお母さんお父さん兄弟とかが元気で過ごしてくれたらそれだけでいいみたいなってなった理由が、俺のお父さんとかお母さんの生きがいが自分って言ってくれたの。だから俺の生きがいもその親孝行じゃないけど、2人にどうにか例えば2人の写真を撮りに行くとか家族の写真撮りに行くとか。なんか他の恩返しいろんなのできるかなってのが今の生きがいかな。Do you feel inspired by the longevity of the people in the area? ああ、感化されたりします。めちゃめちゃする。Yes. Yes. やっぱり今日会った菊江さんもそうだし、自分のおばあちゃんもそうだったりするけど、やっぱりパワーめっちゃくれたりするし。他のおじいちゃんおばあちゃんもそうだけど、特に沖縄のおじいちゃんおばあちゃんってやっぱりすごい元気。So does it affect your lifestyle? Yes. それこそ自分のおばあちゃんがもう毎日朝6時に起きて散歩するみたいなことがあったり、それを向けて俺もその散歩の習慣がついたりとか、朝早く起きて何かするみたいなこ
ことがあったから、それはおばあちゃんを見て真似たりした。Do you want to live longer than 100 years? あー、行きたいけどなんか元気な状態、やっぱり元気な状態だったら行きたいなって思うからこそ、今例えばエクササイズ頑張ったりとか、100歳になっても元気な姿に入れるようには今のうちにから頑張りたいなって思う。 As this generation where loneliness is like something very, it's like a pandemic almost, right? Right now, loneliness. Do you feel that in Okinawa as well? 孤独さ、いや感じないかな。それこそなんだろう、みんな沖縄の人ってこう大学とか卒業したらもうみんな東京とか大阪とかいろんなところに行ってあれするんだけど、結局みんな戻ってくるのよ。そうそう、結局みんなカムバックするの。だからなんだろう、今離れてる親友とかもいたりするんだけど、東京に。それもどうせ沖縄帰ってくる、まあ住んでていいけどどうせ沖縄帰ってくるしとか。So what is so special about Okinawa that keeps people here that you cannot leave? 人かな。なんか東京から来た人とか旅行する人もみんななんか沖縄海が綺麗とかも言うけど、なんか人が温かいってめっちゃ言ってくれるのも嬉しいし、実際にそう思うしみたいな。Perfect. Thank you so much. ありがとうございありがとうございます。ます。ありがとうございます。เรามาอยู่กันที่ย่านบารุคราฟต์เวิร์กช็อปนะคะ ซึ่งอยู่ที่Abandoned Elementary School อีกแห่งหนึ่งนะ อยู่ไม่ไกลนะคะเสิร์ชหาได้ที่นี่นะคะก็จะมีพวกเครื่องปั้นดินเผาขาย โดยดินนะคะก็จะมาจากที่นี่แหละแล้วก็จะมีคุณภาพที่ดีมากพร้อมกับลวดลายที่แตกต่างจากที่อื่นค่ะเขาเรียกกันว่ายาจิมุนค่ะ เราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า นี่ค่ะเป็นรูปการะปังหาค่ะสวยมากเลย อย่างนี้ที่เห็นนะคะพวกจานเหล่านี้ที่เห็นจานถ้วยต่างๆอ่ะบางทีเราจะรู้สึกได้ว่ามันมีความเป็นแบบเหมือนไม่ค่อยญี่ปุ่นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สืบมาจากตั้งแต่สมัยริวกิวนะที่โอกินาวาก็ได้รับอิทธิพลจากจีนญี่ปุ่นจากเซาท์อีสเอเชียบ้านเราจากกรุงศรีอยุธยาเองก็มาที่นี่เหมือนกันนะคะแต่ที่เห็นชัดๆเลยที่มันมีความเป็นกันว่าคือโอกินาวาคือเนี่ยสีน้ำเงินสีน้ำตาลนะแล้วก็ลายประมาณนี้ค่ะมาดูกันได้มินจะไปซื้อของSo you told me that this Nanataki waterfall. Nanataki waterfall has some special deity. Special deity of the land. And I've heard it's a womanly god. My mom told me when she visited here with other people, it was chilly night. But as soon as she started praying, her hands started getting warm and warm. And she just couldn't understand why. So you mean like deities is it belong to any religion, or Okinawan they believe in Christianity or Buddhism, or The Okinawan worshipness is ancestor worship and nature worship. So I believe all the deity belongs to the nature in the land. So this is like the deity from the waterfalls. And it could be ancestors, it could be nature, it could be pixies. That's what they believe in. Is it that why they take care of the nature so well as well? They put really good importance on being in the nature, close to the nature, getting in touch with the nature. Because like here I can see that the village just out there, like 2 minutes out there, and then now We're in like a forest. yeah. So there's a forest is actually right next to To the the- village. Like yes. people can access it. So easy. You don't have to drive 2 hours. Here, just here. Wow. So normally when you come to ask for something, or you come to pay the appreciation. People usually comes here to pray for the appreciation. Like, since I live in this community, I say thank you for being in this land and watching over us. I think so. That's it. That's beautiful though.
You thought you not come here to take, No, You I'm come not here thinking to- anything. to just Mhm. just appreciate it. I think it's really important in Okinawa.มาทะเลกันค่ะ การที่โอกินาวานะคะอากาศไม่รุนแรงคือหนาวไม่หนาวจัดเนี่ยก็ทำให้คนนะสามารถออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้อย่างเต็มที่นะแล้วก็พืชผักผลไม้มันก็เติบโตทั้งปีค่ะทำให้ที่เนี่ยอาหารที่เนี่ยมันไม่ได้ใช้เกลือมากในการหมักดองค่าโซเดียมของอาหารที่เนี่ยมันก็เลยต่ำมากค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคือคนที่เนี่ยร่ำรวยธรรมชาติมากคือทะเลอยู่ตรงนี้ป่าอยู่ตรงนั้น คือเท้าเราอะสัมผัสทรายมือเราสามารถสัมผัสน้ำตกไปได้ด้วยกันเลยอะแล้วการที่เราได้อยู่กับธรรมชาติอะมันทำให้เรามีความกังวลความเครียดน้อยลงมิ้นสังเกตตัวเองเวลามิ้นเครียดหรือกังวลมา anxiety อะไรเงี้ยเท้าได้สัมผัสดิน ตัวเราได้สัมผัสน้ำไอความเครียดเหล่านี้มันก็ค่อยๆหายไปค่ะถ้าเทียบกับคนที่อยู่คอนโดหรือบ้านในเมืองอะมันก็ไม่แปลกหรอกที่เขาจะสะสมความเครียดไว้กับตัวมากเพราะเขาไม่รู้ว่าจะเอามันไปปล่อยไว้ที่ไหนค่ะเพราะมนุษย์เรามันก็เป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับตึกค่ะนี่แหละชอบจังเลยไปวิ่งลงทะเลดีกว่า It's so nice! How you do it? How you sing it? Ee-yah! Hey-yah! เย็นวันนี้นะคะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปที่ Community Center นะเป็นที่ที่คุณยายคุณลุงคุณน้าคุณยายเนี่ยเขามารวมตัวกันนะคะ แต่ว่าฝนมันตกหนักมากเลยก็เลยมากินข้าวค่ะ เป็นร้านชื่อดังของโอกิมินะคะ コロッケいただきます。 So what is awamori? 泡盛マルタ泡盛 What is it? ライスポテト。ライスウォー Rice vodka. ナオス実技じゃない อาวาโมรินะคะก็เป็นเหล้าท้องถิ่นของที่นี่นะมาชิมได้นะคะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน Oh, it's not that bad. Oh really Better than you thought? It's better than I thought. Oh really I thought it would be like, oh, but あ lots of water. ああいえいえ You wanna try? You wanna try? You wanna try? This is right. Oh, everyone. Only here. You wanna try? Only here. How is it? It's not bad, no? I thought it would be like, hit you in the face and like kick you and you're like, but no, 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 no. no. いい匂い、美味しそう。Sometimes we into the coffee with coffee. Coffee Yeah. is so good. そうね。Coffee is so good. Coffee too. Coffee and 青森。And drink like coffee vodka. In the morning? No, at night, at
the bar. Oh, coffee. At the bar, yeah, at the bar. So you kind of like Oishi, drunk but awake at the same time. It's almost So you like can a. stay up later. Yeah. So it's like a vodka Red Bull, but Okinawan people vodka coffee. Vodka coffee, yeah. Not vodka Red Bull. How do you say champagne? No, Curry. curry. Okay, curry. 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 Everyone come here. Curry. Curry. Wachisabira. Nice. Nice pronunciation. This is Benny Imo. ベニモコロッケ。 อันนี้นะคะเป็นมันฝรั่งม่วงนะคะแล้วมาชิม Let's eat it うん。Good? いいね。マーサン。 มาซัง マーサン is a delicious Okinawa language. มาซังแปลว่าอร่ マ อย ーサンどう โอกินาว่านะคะเขามีภาษาเป็นของตัวเองนะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีคำศัพท์บางคำที่คนญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่เข้าใจนะ ตอนที่ไปคุยกับคุณยายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องคอยดูว่า เอ๊ะเขาพูดภาษาโอกินาว่าไหมต้องมีการแปลให้อะไรเงี้ยค่ะมาซังก็คือโออิชิค่ะ うん。うまい。 มาซัง マーハン。And Okinawan people drink 青森。青森。 You drink a lot how come you live long ฮะอันนี้ก็คือโมจิมันม่วงค่ะ แล้วก็เอาไปทอด Very oily. not oily very soft うん。 ว้าว うむ。 อู้ Nice. My favorite one, yeah. うむくじ天ぷら、うむくじあんだぎ。 อืม わーい。 อันนี้คือเต้าหู้ชัมปุรุนะคะ ซึ่งปกติชัมปุรุมันคือการผัดรวมๆกันอะซึ่งเป็นอาหารหลักของโอกินาว่านะก็คือทุกอย่างมาชัมปุรุได้หมดโกยะชัมปุรุก็เป็นมะระขี้นกเต้าหู้ไข่อย่างเงี้ยผัดรวมๆกัน อันนี้เป็นโทฟุชัมปุรุนะคะ มันก็จะมีหมูสามชั้นนิดนึง และที่เหลือก็เป็นเต้าหู้แล้วก็ผักนะคะ เต้าหู้นิ่มมากทุกคนผัดกับขึ้นช่ายค่ะ Tofu here is so good. なマジ Nice. Thank you. They make it here, It's island tofu. ね、沖縄豆腐 is it? so it's made on island. Yeah. คือเต้าหู้ They're very special. ดีมากจริงๆอ่ะดูดิ คือแบบมันนุ่มแล้วมันก็มันร่วนอ่ะ มันรู้เลยมันไม่มีแป้งหรืออะไรเลย มันคือถั่วเหลืองล้วนๆแล้ว it's masai マーサン。 Masa. マーサン。Yeah, it's very nice. Yeah, 島豆腐。Yeah. Is this one? Yeah, 平屋地。 Wow, うまそう。 smells so nice. ね。 Masai. Masang. Yeah. 違う意味。うわ、これもちもちもちや。 มันหอมกรอบมากเลยแล้วก็ซอสที่ราดลงไปพอดีเป๊ะเลยค่ะ ข้างบนเป็นกลิ่นหอมของปลาแห้งเนาะเป็นโบนิโต้เฟลกนะ พอมันรวมกันเข้าไปแล้วว่าคนมากไปกินต่อแล้วค่ะ うん。マーサン。マーサン。美味しい。 อุ้ยมาซัง マーサン本当に美味しい。 กินข้าวเสร็จนะคะ ก็เห็นครอบครัวของคิคุเอะซังเดินเข้ามานะคะ
แล้วก็สักพักหนึ่งคิเอะซังก็เข้ามาค่ะ คือเห็นเลยว่าที่เนี่ยเขาอยู่กันเป็นชุมชนจริงๆอ่ะ คือชุมชนที่แน่นแฟนมากๆ แล้วก็น่ารักมากๆ ทุกโต๊ะก็จะอยู่กันหลายเจเนอเรชันซึ่งมันหาได้ยากมากแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองใหญ่นะคะคือหลายคนคิดว่าญี่ปุ่นนะโอ้โหมันเป็นสังคมที่ค่อนข้างโดดเดี่ยวนะ แต่ที่โอกินาวาไม่ใช่เลยค่ะทุกคนแบบอยู่ด้วยกันความเป็นสังคมหรือคอมมูนิตี้ที่เนี่ยมันแข็งแรงมากๆ ยังไม่นับรวมเรื่องโมอายที่ทุกคนจะแบบรวมเงินกันเพื่อช่วยเหลือคนที่ลำบากอะไรต่างๆเหล่านี้ไอความเป็นสังคมนี่แหละที่มันทำให้คนอยู่ได้อย่างสบายค่ะแล้วเราได้เห็นแล้วที่นี่จริงๆประทับใจมากถ้าใครไม่เคยมาโอกินาวาขอเชิญมาที่โอกินาวานะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วค่ะ ที่หมู่บ้านโอกิมิ สิ่งที่มันได้เรียนรู้ก็คือ พวกเขาไม่ได้มียาวิเศษอะไร ไม่ได้รู้อะไรที่พวกเราไม่รู้ แต่สิ่งที่พวกเขามีคือ แวดล้อมทั้งหมดที่เหมาะสมกับการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์ เหมือนต้นไม้พันธุ์ดีที่ได้เติบโตในที่ที่เหมาะสมที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอาหารดีๆจากผืนดิน สิ่งแวดล้อม อากาศ แสงอาทิตย์จากธรรมชาติที่แสนบริสุทธิ์ได้ขยับตัวเคลื่อนไหวแบบที่ร่างกายมนุษย์ควรได้ขยับ ได้เป็นสัตว์สังคมแบบที่มนุษย์ควรได้เป็น และได้ตื่นมาพร้อมกับชีวิตที่มีความหมายในทุกวัน จริงๆแล้วความเจริญไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกับเราหรอกค่ะ เพราะเราเป็นคนเลือกเองที่จะหาความสมดุลให้กับชีวิตของเรา ความเจริญเทคโนโลยีทำให้เราสบายขึ้น อายุยืนขึ้น แต่ในทางกลับกันเมื่อมันขาดสมดุล มันก็ทำร้ายเราได้ง่ายๆแบบที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ พลังของเงินทำให้อุตสาหกรรมอาหาร ผลิตอาหารเพื่อให้คนกินมากขึ้น ไม่ใช่กินดีขึ้น อุตสาหกรรมยาก็พยายามตั้งชื่อโรคใหม่ๆ เพื่อผลักให้คนกินยากันตั้งแต่เด็กแล้วกินยากันมากขึ้น พวกเราสร้างความต้องการที่ไม่มีอยู่จริง เพื่อกระตุ้นให้ชนใช้มากขึ้นจนโลกใบนี้เป็นรูพรุนและเกลื่อนกลาดด้วยขยะเต็มไปหมด โลกที่พวกเราอยู่ที่พวกเราเติบโตเริ่มสูญเสียความสมบูรณ์ไป และเมื่อมันสูญเสียความสมบูรณ์เราจะสมบูรณ์ได้ยังไง วันนี้สิ่งที่เราทำได้เลยไม่ใช่ต้องหมดหวังไม่ต้องขายบ้านไปอยู่ต่างจังหวัดอย่างที่โอกิมิแต่เราสามารถศึกษาเพื่อเลือกแวดล้อมดีๆเลือกอาหารดีๆเข้าร่างกายออกจากความคิดของตัวเองบ้างแล้วมาอยู่กับคนรอบข้างกับโลกใบนี้นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากแล้วค่ะและนี่คือสิ่งที่มินได้เรียนรู้จากหมู่บ้านที่คนแก่แต่ไม่ตาย